ไม่มีความรู้อะไรใหม่ที่เราไม่สามารถจะเรียนรู้ได้จากการเข้าตลาดทั้งหมดเนี่ยเรียนเองทั้งหมดเลยครับทางตลาดจะช่วยด้วยเหมือนกันก็จะช่วยให้เหมือนกันนะครับก็เป็นความโชคดีของพวกเรานะคะเราได้เห็นทั้งสองไซส์สองแบบนะคะคนละแบบเลยอันหนึ่งนะคะที่เราพูดถึงงบการเงินเนี่ยมันเป็นข้อกำหนดนะคะว่าบริษัทที่จะเข้าตลาดหลักทรัพย์จะต้องมีงบการเงินที่ตรวจสอบโดยผู้สอบบัญชีรับอนุญาตที่ทางสำนักงานกรต.รับรองเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าออดิเตอร์หรือว่าผู้สอบบัญชีรับอนุญาตที่สำนักงานกรต.รับรองเนี่ยวันนี้ในระบบมีอยู่ประมาณ25คนประมาณ170ท่าน180ท่านซึ่งเมื่อกี้คุณชลาก็พูดถึงนิดนึงว่าอาจจะหายากนิดนึงนะคะแต่อย่างไรก็ตามในระบบของ Auditor Firm Audit Firm เนี่ยเขาจะมี2กลุ่มค่ะกลุ่มที่เรียกว่า Big Four ก็คือเป็น International Standard กับ Local แต่อยากจะให้ข้อมูลตรงนี้ว่าคนที่เป็น Big Four มาเซ็ตบริษัทที่เป็น Local ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นระบบของ Local คือระบบที่เขามี expertise ใน Big Four นั้นท่านหาได้นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขออนุญาตหลายๆท่านอาจจะคิดแล้วแหละว่าแล้วตอนนี้ถ้าสนใจจริงๆจะทำไงเลือก FA อย่างไรเลือก Auditor อย่างไรเลือก Internal Audit อย่างไรนะเดี๋ยวมาที่สุราขอครับถ้าเป็นเชิญของเราเริ่มที่ FA ก่อนFA ผมว่าสำคัญเพราะว่าเขาคือคนแรกที่จะเป็นคนบอกเราแล้วเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยต้องคิดว่าเราไม่รู้เรื่องเลยเขาบอกอะไรเราก็ต้องเชื่อเขานะครับเพราะฉะนั้นเนี้ยแล้วหลายๆครั้งเราจะได้ยินหลายๆเคสที่มี FA แล้วมีเปลี่ยนกลางทางว่าโอเคไปแล้วมันเข้ากันไม่ได้หรืออะไรเนี่ยผมว่าก็เป็นเรื่องสำคัญดังนั้นผมก็จะแนะนำให้เราคุยกับหลายท่านนะครับหลายท่านกับคุยกับ FA แล้วก็เราคุยว่าเราจะคลิกกับเขาไหมเราชอบไหมคือในบริษัทเองก็อาจจะมีหลายทีมมันไม่ได้แปลว่าเราเจอทีมนี้แล้วแปลว่าบริษัทนี้จะไม่ดีมันอาจจะไม่ใช่ที่ไม่คลิกกับเรานะครับดังนั้นผมแนะนำว่าให้เราคุยหลายๆทีมหลายๆบริษัทแล้วพยายามจะดูว่าเขาถนัดเราไหมคือแต่ละ FA เขาก็จะเก่งไม่เหมือนกันนะคนละแบบผมว่าเราดูว่าเราชอบสไตล์แบบไหนเราคุยแล้วเราชอบไหมข้อสำคัญคือเขามีเวลาให้เราไหมไอ้นี่ผมว่าเรื่องใหญ่ถ้าเขาไม่มีอะไรให้เราเดือนนึงมาได้รับเดียวแล้วคุยสั้นๆบอกเราให้ไปทำอย่างนี้อะไรอันนี้ผมก็อาจจะไม่ค่อยอยากคุยมากกับสไตล์นี้ซึ่งผมอยากจะคุยกับคนที่เขาเหมือนเป็นพี่เลี้ยงเราจริงๆช่วยทำให้เราจนถึงฝั่งได้โดยที่เขาตั้งใจนะครับอันนี้ผมว่าน่าจะต้องลองคุยดูเพราะว่ามันก็จะมีคนที่แตกต่างกันนะครับผมว่า FA เป็นเรื่องสำคัญที่สุดถ้าเป็นออดิเตอร์เนี่ยก็ต้องคุยอีกนิดนึงเหมือนกันนะครับก็หาออดิเตอร์ที่เขาเหมือนกันเลยว่าจะมีเวลาให้เราไหมแล้วก็เขามีความชำนาญด้านธุรกิจของเราหรือเปล่าถ้าเกิดเขามีมันก็จะเร็วนะครับก็เขาจะเข้าใจง่ายขึ้นเพราะแต่ละคนจะมีความซับซ้อนที่ไม่เหมือนกันนะครับถ้าเกิดเราไปเลือกคนที่เขาไม่เข้าใจเราไม่เคยทำมาก่อนเนี่ยมันก็จะอธิบายเยอะนิดนึงคือเราก็ให้เขาเข้าใจเราก่อนเขาถึงจะยอมรับว่าอ๋อโอเคมันเป็นอย่างนี้แต่ถ้าเกิดคนที่เขาเคยทำธุรกิจใกล้เคียงกันเขาอาจจะเร็วขึ้นนิดนึงนะครับแล้ว Internal Audit อันนี้มัน internal audit เนี่ยมันก็อย่างที่บอกมันเหมือนตรวจสุขภาพครับเราอยากที่จะตรวจแบบโอ้โหให้เจาะลึกเราไปหาชื่อพวกนี้จากไหนครับที่เป็น internal audit จริงๆต้องพูดว่า FA ก็แนะนำอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราเลือก FA มาเนี่ย FA เขาจะมีในใจให้เราอยู่แล้วเรียกว่า2-3 ช้อยเราก็ดู quotation ว่าproposal ของแต่ละคนเป็นยังไงเราชอบคนไหนแล้วก็ขอคุยหมดประเด็นคือเราอยากจะให้ตรวจเข้มอ่ะเพราะไอ้ตัว inner audit ของผมมันเริ่มต้นด้วยการตรวจเข้มผมตรวจให้ครบเลยนะอันนี้ไม่ถูกต้องจับก็ตรวจเลยต้องให้เขาไล่ตรวจให้หมดเลยเพราะตัวเองแบบอย่างที่บอกคือเสียวอ่ะคืออยากรู้ว่าเฮ้ยจริงๆตรงนี้ว่าหรือเปล่าพนักงานตรงไหนจะมาโกงเราไหมบัญชีจะโกงหรือเปล่าเช็คก็ไม่ได้ถือเดี๋ยวนี้เช็คผมก็ไม่ได้เซ็นมันกลายเป็นว่าโอ้โหมันจ่ายออนไลน์หมดแล้วมันไปจ่ายให้ใครจ่ายให้พ่อให้แม่เขาแล้วจะรู้ไหมเนี่ยมันเยอะมากเลยนี่มันจะกลายว่านึกออกไหมมันหลุดจากเราเลยจากเมื่อก่อนจ่ายเงินเราเป็นคนจ่ายทุกบาทจากเซ็นเช็คอ่ะแล้วอยู่ดีวันนี้มีบัญชีการเงินที่เราก็ไม่ได้เป็นญาติเขาเดินบอกว่าจะเปลี่ยนเป็นออนไลน์ดีกว่านะเฮ้ยแล้วคุณยากไหมล่ะนึกออกไหมคุณกล้าไม่จะยกเลิกเช็คแล้วเปลี่ยนเป็นให้เขาจ่ายโดยที่คุณไม่ได้รู้เลยแล้วยิ่งไปกว่านั้นถ้าเกิดคุณจ่ายเพียงพอคุณสามารถที่จะให้เขาอนุมัติโดยที่เราไม่ได้อนุมัติเองด้วยมันจะมีสเต็ปถ้าใครถูกไหมฮะการจ่ายอีกออนไลน์คือมันถึงจุดที่ผมไม่ต้องอนุมัติอีกนะเพราะว่าวันหนึ่งทรานแซคชั่นเรามันเยอะมากนะคือเราแบบโอ้ถ้าเกิดมันได้อนุมัติวันหนึ่งในใจต้องมี2 ชั่วโมง
สำหรับผมเพราะว่าผมเยอะ transaction มันเยอะมากไม่ต้องทำงานเลยทีนี้เราจะให้คนนี้ถือโทเค็นอีกคนนึงถือโทเค็นได้ทั้ง2 คนก็ไม่ได้เป็นญาติเราแล้วจะพัวกันไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนี่คือตัวอย่างนะครับเพราะฉะนั้น internal audit ผมเลยบอกต้องดีๆเลยต้อง make sure ว่าเฮ้ยชัวร์นะมันเหมือนใช่ไหม third party มาเฮ้ยคุณชัวร์นะเขาจะทำอย่างนี้นะคุณแน่ใจนะว่าเงินผมจะไม่ไปไหนนะ auditor เฮ้ยคุณต้องรู้นะเขาจะทำแบบนี้นะตอนที่คุณตรวจสอบเขาเนี่ยคุณต้องตรวจให้ผมด้วยนะเนี่ยผมว่านี่มันคือสิ่งที่ผม request ไปดังนั้นมันก็เลยเหมือนผมจ่ายความสบายใจจ่ายแล้วเหมือนไถ่ชีวิตตัวเองออกมาเปรียบเปรยนะครับไม่งั้นผมก็ต้องอยู่ตรงนี้หน้าจอแล้วคอยมันไม่ได้อะไรอ่ะสำหรับผมมันไม่สนุกอ่ะเพราะฉะนั้นผมก็เลยเลือกจ่ายให้มันแบบ make sure ว่าจ่ายแล้วเขาช่วยเป็นหูเป็นตาแทนเราดังนั้นถ้ามันจะแพงหน่อยนึงแต่สบายใจยอมนะครับ ทางซอเลือก FA ของฉัน FA ก็ต้องขึ้นไปเชียงรายตลอดเนาะ ใช่ FA กับออดิเตอร์ ใช่ ใช่ ค่ะ ค่ะ ก็อยากให้แชร์พี่ๆตอนถ้าในเคสของธนาพิยาเนี่ยมีคนเลือกให้ค่ะเลือกคู่ให้ เพราะว่าเราไม่ได้มีตั้งเป้าว่าเราจะเข้าสู่ตลาดทุน ต้องบอกว่าแม้แต่เล่นหุ้นยังเล่นไม่เป็นเลยค่ะไม่ชอบเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แต่สิ่งที่เราโชคดีหน่อยที่เราถูกจับคู่แล้วถูกหวยก็แข่งหวยถูกค่ะ ก็เขาก็ช่วยผลักดันแล้วก็ขยันหมายถึงไปพบเราไปช่วยเราพัฒนาเป็นพี่เลี้ยงที่ดี แล้วก็ถึงแม้ว่าเขาจะอาจจะเป็นบริษัทโบรกเกอร์ที่มาใหม่อย่างเงี้ยเราก็เจอพี่เลี้ยงที่ดีที่คอยแนะนำนะคะ แต่อยากให้อย่างถ้าพวกพี่ๆเนี่ยอยากจะเข้าเนี่ยก็ไม่ยากค่ะก็ลองไปเสิร์ชดูเอาดูประวัติของเขาที่มีผลงานในอดีตนะคะว่าเขามีผลงานพาเข้าแล้วเป็นยังไงแล้วค่อยตามมาด้วยว่าข้อเสนอราคาเป็นยังไงเอาดูผลงานก่อนว่าเขาเป็นยังไงแล้วเปรียบเทียบคือเมื่อตอนที่คณะพิยาเนี่ยไม่มีสิทธิ์ไม่ได้เลือกแต่วันนี้พี่ๆมีความรู้แล้วก็จะมาแชร์พี่ๆว่าพี่ๆต้องเลือกแล้วก็ไปเปรียบเทียบดูว่าประวัติในอดีตของพวกเขาเนี่ยใครทำอะไรมาบ้างแล้วว่ามีธุรกิจไหนที่มันเหมือนกับพวกเราอย่างเงี้ยที่เขาพาเข้าไปแล้วเราสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เรียนเสริมตรงนี้นะคะพอดีเรามีแบบสอบถามผู้ประกอบการทุกท่านตอบแบบสอบถามในนั้นจะมีแสดงความสนใจ ตรงนี้เรามีทีมที่พี่ประธานพูดไว้เรามีทีมที่ดูแลเรื่องบริษัทที่สนใจเข้าจดทะเบียนจนพาถึงฝั่งซึ่งตรงนี้การให้คำปรึกษาหรือทีมที่เราเซอร์วิสเนี่ยก็คือเราจะให้ดูแลนะคะให้วิธีการเลือก FA ให้รายชื่อ FA ที่น่าจะทำดิวของบริษัทได้ ซึ่งเราดูจากอะไรเราก็ดูจากประสบการณ์ของ FA นะคะเราจะช็อตลิสต์ให้แต่เราก็เชิญทั้ง2-3 FA เนี่ยเข้าไปคุยกับท่านแล้วท่านตัดสินใจเลือกนะคะอันนี้เราเป็นคนดูแลตั้งแต่ขั้นตรงนี้เลยนั้นสิ่งที่กำลังจะบอกก็คือว่าถ้าธุรกิจของท่านมีความพร้อมในที่นี้ถ้าดูตัวเลขข้างบนกระดานคงไม่ได้เรื่องใหญ่ทุน20 ล้านกำไรเป็นบวกสำหรับเข้า MI ไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับท่านแต่ความพร้อมในที่นี้จุดที่ควรจะเข้ามากกว่าว่าจะเป็นตัวเลขที่เท่าไหร่ business model ควรจะเป็นยังไงมีแผนการเติบโตเป็นยังไงนั่น FA ต้องเข้าไปทำที่เรียกว่า due diligence นะคะดังนั้นการทำ due diligence ของ FA เนี่ยก่อนจะเลือก FA ได้เนี่ยเราจะแนะนำให้เราแนะนำทั้ง auditor ทั้ง FA เราช็อตลิสต์ให้ท่านวันนี้ FA ในระบบของการทำ IPO มีประมาณ 30-40 เฟิร์มบางเฟิร์มไม่รับที่จะทำธุรกิจที่จะเตรียมจะเข้า MI บางเฟิร์มรับนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราเป็นคนดูเพราะเรามีด้านหนึ่งของเราก็คือเราเป็นพันธมิตรกับ FA ครับกลุ่ม IB ทั้งหมด IB ครับเนี่ยนะคะนั้นตรงนี้เราจะเซอร์วิสท่านอย่างที่ท่านรองรัตนาพูดว่าพวกเราจะต้องมีทีมที่เข้าไปดูแลธุรกิจของที่ทางกรมพัฒน์ชวนมาเรามีอยู่แล้วนะคะนอกจากนั้นเนี่ยในปีนี้เนี่ยเมื่อกี้พี่พันธ์ก็ฝากไว้นะคะว่าเรากำลังเปิดตัวโครงการที่เรียกว่า IPO 101โครงการ IPO 101เราจะจัดให้เฉพาะที่คนที่เป็นเจ้าของเท่านั้นเพื่ออะไรเพื่อมาเรียนรู้ทั้งหมดเลยว่าการเข้าตลาดคุณต้องเห็นอะไรคุณต้องทำอะไรกลับไปแล้วคุณต้องไปเลือกพนักงานแบบไหนมาทำโปรเจกต์นี้มาทำพาร์ทตรงนี้ให้เห็นภาพใหญ่แล้วมีแชร์ประสบการณ์จากบริษัทจดทะเบียน CEO บริษัทจดทะเบียนที่เข้ามาแล้วนั้นเจ้าของจะรับฟังในแต่ละมิติในแต่ละโมดูลที่ต้องกลับไปคิด
กลับไปแต่ตอนแต่เมื่อกี้ท่านถามว่าต้องเตรียมบุคลากรด้านไหน IPO 101จะตอบโจทย์จะเห็นตั้งแต่ก่อนเข้าตลาดจนตอนเข้าตลาดและหลังเข้าตลาดกระบวนการโครงการ IPO 101จะมีด้วยกัน4 เดือนเรียนอาทิตย์ละ1 วันนะคะแล้วจะมีพี่เลี้ยงเมื่อกี้พี่พันธ์ก็เชิญ2 ท่านแล้วเป็นพี่เลี้ยงให้กับบริษัทที่สนใจเข้าตลาดว่าถ้านั้นเราต้องถ่ายอินการผูกกันว่าให้บริษัทเรียนที่เข้ามาแล้วเนี่ยผ่านประสบการณ์ตรงนี้มาแล้วเนี่ยเป็นพี่เลี้ยงให้กับท่านด้วยในโครงการ IPO 101ก็ฝากไว้ก่อนนะคะแล้วถ้าเกิดว่าท่านตอบ questionnaire เรากลับมาแบบสอบถามกลับมาเดี๋ยวเราจะมีการคอนแทคกลับไปนะคะก็ตรงถึงตอนท้ายค่ะเชิญค่ะ เมื่อกี้วิทยากรได้มีตอบมาบอกว่าต้นทุนทางการเงินถูกนะครับ ขออนุญาตขอทราบรายละเอียดหน่อยครับ ดอกเบี้ยที่ชัดเจนนะครับแล้วก็มีเครื่องมือตัวที่ปกติถ้าเป็นบริษัททั่วไปอาจจะขอไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพระบิดปุ๊บเนี่ยเราจะมีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของออกหุ้นกู้อะไรพวกนี้นี่คือตัวอย่างที่มันจะทำให้มันมี facility ที่เพิ่มขึ้นนอกจากนี้แล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องเราไม่จำเป็นต้องคุยกับแบงค์เท่านั้นมันก็ยังจะมีสถาบันอย่างอื่นที่สามารถที่จะ provide เรื่องพวกนี้ให้เราด้วยจากเมื่อก่อนถ้าเราจะนึกถึงกู้แล้วก็คุยกับแบงค์เท่านั้นใช่ไหมครับแต่พอเป็นอย่างเงี้ยปรากฏว่ามันก็จะมีฟันไม่ว่าจะเป็นเงินนอกเงินในประเทศที่จะเริ่ม offer เข้ามาเพราะว่าแล้วเขาก็จะมีการแข่งขันแม้กระทั่งดอกเบี้ยที่อาจจะถูกกว่าแบงค์นะครับเป็นระยะสั้นอะไรอย่างเงี้ยให้เรานะครับตรงนี้มันคือ facility ที่เราได้เพิ่มขึ้นมานะครับ จริงๆเรียนว่าต้นทุนทางการเงินหมายความว่าต้นทุนที่เป็นตัวเงินนะแต่ว่าต้นทุนทางการเงินถ้าเป็นทฤษฎีของ finance เนี่ยมันไม่ได้ถูกหรอกเพราะจริงๆCapEx จริงๆมันแพงเพราะว่าความคาดหวังของผู้ถือหุ้นเยอะว่าอยากจะได้เงินปันผลอยากจะได้ capital gain นั้นตรงนี้ต้นทุนเงินต้องแบบค่าว่าต้นทุนอะไรต้นทุนที่เป็นเงินดอกเบี้ยแน่นอนได้ funding มาได้เงินมาจากการระดมทุนก็คือแบบเซฟดอกเบี้ยจ่ายปันผลนี่คือต้นทุนทางการเงินเขามีอะไรจะเพิ่มประเด็นนี้ไหมคะ ก็คงไม่มีอะไรค่ะก็อย่างที่พี่แอลพูดนะคะว่าถ้าเรากู้แบงก์เราก็ต้องเสียดอกเบี้ยใช่ไหมคะแต่ถ้าหลังจากที่เราเข้าตลาดทุนไปแล้วเนี่ยแบงก์เนี่ยแทบจะเอาใส่พานมาให้เราเลยค่ะแล้วก็เรื่องของดอกเบี้ยเนี่ยเสนอในที่ถูกลงกว่าเดิมโดยที่กรรมการก็ไม่ต้องเข้าไปค้ำประกันอย่างเงี้ยยกตัวอย่างแบบนี้แต่ตอนเลสฟันเนี่ยดูเหมือนต้นทุนถูกเหมือนไม่มีดอกเบี้ยแต่ยังไงเราก็เหมือนเราต้องจ่ายเงินปันผลให้กับผู้ถือหุ้นค่ะซึ่งถือว่าเสียไหมก็แต่เราถือหุ้นมากกว่าอยู่แล้วเราถือหุ้นในปริมาณที่มากเราเองเราก็ได้นะคะทางกรรมการเองจากเมื่อก่อนเนี่ยเราไม่ปันผลกันเลยสะสมกำไรไว้เต็มเลยค่ะอันนี้เราก็จะได้รวยสักทีค่ะกรรมการจากที่จนกู้ให้กู้บริษัทกู้ตลอดเลยค่ะกู้ยืมธนาคารกู้ยืมเงินกรรมการเนี่ยรายการระหว่างกันเนี่ยค่อนข้างเยอะพวกท่านน่าก็ได้ทำกันแบบนี้แหละเพราะเราก็ไม่อยากเสียดอกเบี้ยให้แบงก์สุดท้ายกรรมการจนค่ะบริษัทก็ไม่ได้กู้แต่กรรมการเงินไม่รู้อยู่ไหนอยู่ในบริษัทหมดแล้วเนี่ยมันก็เป็นสัดส่วนชัดเจนว่าเงินของกรรมการนะอันนี้เงินของบริษัทนะห้ามมายุ่งเกี่ยวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือชัดขึ้นก็พี่เขาก็จะบอกพูดกันขำๆเนี่ยเมื่อก่อนนี้กรรมการอาจจะแบบจนๆนะแต่พอจะเข้าตลาดเนี่ยยังไงก็ต้องถูกบังคับไอ้ที่ไม่ปันก็ต้องปักให้เรียบร้อยก่อนที่เข้าตลาดชัดเจน ทีนี้ขอมาภาพสุดท้ายเลยข้ามช็อตอันนี้เตรียมตัวเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วข้ามช็อตมาตั้งแต่วันที่ได้เงินละจาก IPO จนเข้าเทรดทั้งสองท่านมีสองอารมณ์เหมือนกันเดี๋ยวให้สาวแชร์ได้คุณสาวแชร์สไลด์ภาพนี้ภาพของคอมเมอร์เชียลหลังจากเข้าตลาดมามีการเติบโตพูดถึงเรื่องราคานะแต่อยากให้ความเป็นเจ้าของสองธุรกิจแชร์วันที่เข้าตลาดมาเก็ตแคปหรือมูลค่ากิจการตามราคาตลาดโดยรวมของคอมเชียลอยู่ประมาณ4,000 ล้านระดมทุนได้ประมาณ1,000 ล้าน900 กว่าล้านเนี่ยแหละ1,000 ล้านนะคะมีวัตถุสนใจชิ้นเงินยังรอบข้างหน้าด้านนี้นะคะว่าไปวันนี้ข้อมูลที่น้องทำมาให้คือ10 กุมภามีการเติบโตของราคาหุ้นไปเป็นจาก 4,000 เป็น 7,000 ล้านนั่นคือโตประมาณ 90% มีคำถามอุตสาหแน่นอนนักลงทุนเนี่ย
ภาพข้างหน้าตรงนี้นะคะเป็นเรื่อง liquidity ปริมาณการซื้อขายหุ้นนะคะหุ้นมันคือการซื้อขายเงินสดอ่ะเป็นการซื้อขายข้อมูลน่ะความสำคัญของงบการเงินมันจึงมีความสำคัญความสำคัญของการให้ข้อมูลอย่างทันเวลามันจึงมีความสำคัญคำถามคุณสุรัตน์คือว่าคุณสุรัตน์พบกับประสบการณ์อะไรบ้างนักลงทุนที่เข้ามาหาอยากได้หุ้นอยากรู้ว่า forecast ของคอมเซอร์เวนจะไปได้กว่านี้อีกไหมจากราคาเท่าไหร่นะวันนั้น IPO ที่3.35 บาท7 วันแรกวิ่งไป7 บาท10 บาทกว่าวันนี้เมื่อเช้าปิดที่6 บาท ครับ ให้คุณสุรัตน์ตอบอันนี้มุมของบวกนะคะ จริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยอยากจะพูดเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้ามาขนาดนี้แล้ว ว่าทุกคนจะเจอบรรยากาศอารมณ์เดียวกันถ้าวันที่เข้าตลาด ผม ถ้าไม่สนใจ คือเดี๋ยวผมพูดให้ฟังแล้วจะอันนี้ต้องบอกเป็นครั้งแรกนะที่ผมพูดไม่เคยพูดเลยมาก่อนนะตอนที่ความคาดหวังของคนเข้าอ่ะเราอยากจะเห็นหุ้นขึ้นเลยเข้าแล้วต้องขึ้นแล้วเรารู้สึกมองดูกราฟแล้วมันชักมีความสุขเลยแต่ราคา IPO ผมเนี่ย3.35 บาทนะครับวันที่เทรดเนี่ยเราก็จะเห็นว่าขึ้นไปที่4 บาทกว่าโอเคแฮปปี้ปิดได้เพราะปิดเกินจากที่เราจองแต่จากนั้นมาลงมันก็เริ่มลงมาเห็นไหมฮะช่วงสักวันที่เนี่ยครับเราลงไปเหลือ3 บาทต่ำกว่า IPO แล้วก็อยู่อย่างนี้วงลูกหายหมดเลยเห็นไหมฮะนี่คือไอ้กราฟนี่คือวงลูกหายหมดเลยช่วงเวลาประมาณสัก1 เดือนเนี่ยโอ้โหถ้าเกิดว่าคุณมาเป็นเหมือนผมแล้วคุณจะเข้าใจถึงความทุกข์สุดๆนี่บังเอิญพี่มาให้ผมพูดผมนี่เดี๋ยวน้ำตาจะร่วงคือนี่ยาวเนี่ยคืออย่างนี้คือเดี๋ยวผมจะมีวิธีปลดทุกข์ให้ครับเดี๋ยวผมคืออย่างนี้คือวันที่เราเข้าเนี่ยเราคุยกับคนมากมายก่อน IPO นะครับรถโชว์เรียกว่ารถโชว์โอ้โหดีมากคอมเซเว่นธุรกิจดีมีร้านในสตูดิโอโอ้โหขาย Apple iPhone ดีมากดีแน่นอนมาหน้าทีโอ้โหร้านใหญ่ทั่วประเทศรู้จักหมดทุกห้างมีหมดนี่คือหน้าร้านเราโหแบบเจ๋งไหมเราเจ๋งชัวร์นี่สบายละคุณขึ้นแน่นอนคิดแบบเจ้าของนะครับเข้าไปก็ได้อาทิตย์หนึ่งก็อย่างที่เห็นเฮ้ยมันลงมาถูกกว่า3.35 เฮ้ยไหนบอกชอบอ่ะตอนนั้นมีแต่คนบอกมีอีกไหม IPO มีอีกไหมเฮ้ยวันนี้ต่ำกว่า IPO ก็ไม่มีใครเอาเลยคือคำถามแรกคือเฮ้ยวันนั้น3.35 มีคนแย่งกันจองแย่งกันซื้อวันนี้3 บาทเดินไปหาใครไม่มีใครเอานี่เรื่องจริงนะครับนี่คือเรื่องจริงคือผมไม่เข้าใจไม่ต้องบอกตัวเองไม่เข้าใจก็เลยไปเดินสายคุยว่าทำไมไหนบอกชอบไงไอ้คนที่เคยบอกชอบทำไมวันนี้ไม่เอาแล้วอ่ะคือเราไปไฟล์เอาเรื่องหนึ่งว่าธุรกิจที่เราคิดว่าดีเนี่ยมันไม่ได้ดีในสายตาของทุกคนนะครับอันที่ 1อันที่ 2เนี่ยเขาก็จะมองว่าการที่ธุรกิจแบบนี้มันก็จะมีประวัติของคนที่ไม่ดีบังเอิญเขาจะมีตัวอย่างผมจะมีตัวอย่างของคนที่เคยเข้าไปแล้วมันไม่ดีคือเหมือนกับผลประกอบการไม่ดีแต่บังเอิญเราไปอยู่ธุรกิจเหมือนเขาเราดีเราขายยอดขายเราโตกำไรเราโตแต่ว่าบังเอิญมันเป็นธุรกิจเหมือนอีกคนที่มันไม่ดีอ่ะเขาก็เลยมองว่าธุรกิจนี้ไม่ยั่งยืนไม่มีอนาคตเขามีอีกตั้ง600 กว่าตัวนะให้ลงทุนจะลงทำไมนี่คือคำตอบเลยนะครับนี่คือคำตอบที่ได้ยินมาจากหลังจากที่มันเหลือ3 บาทก็ต้องบอกว่านี่คือข้อดีมากๆถ้าเมื่อกี้ผมไม่ได้พูดตอนแรกถ้าถามผมเนี่ยนี่คือข้อดีที่สุดของการเข้าตลาดสำหรับผมนะประสบการณ์ที่ดีที่สุดสำหรับผมคือผมได้รู้ความจริงว่าธุรกิจที่เราอยู่เนี่ยมันไม่ได้ยั่งยืนในสายตาคนอื่นแต่เราอ่ะจะบอกเพียงว่าเราดีไม่มีใครบอกธุรกิจเราไม่ดีจากนั้นมาเนี่ยก็เลยปรับกลยุทธ์ไปตั้งแต่เดือนกันยายนตุลาเนี่ยผมก็เลยไปคิดว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราก็คุยเยอะมากแล้วถ้ายั่งยืนมันต้องเป็นยังไงเหรอมันควรจะเป็นยังไงเหรอนี่แหละครับที่ผมบอกว่าพอเราฟังเรารู้แล้วว่าอ๋อโอเคการที่เราบริษัทเรามียอดขายถึง 14,000-15,000 ล้านแต่เรามีกำไร net profit อยู่แค่ 1.8-1.9% เนี่ยออกมากำไรปีนึง200 กว่าล้านเนี่ยมันไม่ได้เซ็กซี่เลยในสายตาของนักลงทุนมันไม่ได้รู้สึกเลยนะครับกับการมันมีความเสี่ยงมันโอ้โหแล้วมันจะยังไงสินค้าก็ตกรุ่นนู่นนี่นั่นอินเวนทอรี่ก็เยอะโอ้โหในร้านมันเยอะไปหมดเลยก็เลยเป็นที่มาว่าเราไปกลับมาทำแผนใหม่
เราก็เลยกลับมานั่งทำ business plan ใหม่นะครับว่าโอเคถ้างั้นเนี่ยเพื่อให้ธุรกิจมันยั่งยืนเนี่ยเราต้องปรับ bottom line ของเราขึ้นมาจากที่มันเป็น1 กว่าให้มันเป็น2ให้มันเป็น3ให้ได้มันต้องมี business model ใหม่ๆเข้ามาเติมเพื่อจะตอบโจทย์ว่าธุรกิจที่ทำอยู่เนี่ยมันไม่มั่นคงเนี่ยมันคือข้อดีจริงๆที่ทำให้เรารู้ตัวโอ้โหแล้วเราก็โชคดีมากที่เราก็เลยพยายามใช้เวลามาสักเดือนกว่าเนี่ยปรับกลยุทธ์ใหม่พอเราปรับกลยุทธ์ใหม่เรามีแผนที่ solid มากขึ้นเราเปลี่ยนจากภาพเดิมเรากลับไปคุยกับนักลงทุนใหม่เรากลับไปคุยกับสถาบันใหม่ว่าโอเคปี 2016 คอมเซ็ตจะทำเดือน2 3 4 5เราจะทำอะไรบ้างเรามีอะไรเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างเรามีโอกาสจะพัฒนาเติบโตแบบไหนบ้างปรากฏว่าพอฟังแบบนี้คนที่ตอนแรกเขาไม่ชอบเขาบอกไม่ใช่เลยถ้าอย่างนี้เขาจะรู้สึกทันทีว่าบริษัทเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงมันมีโกรธมันมีเห็นเลยว่าในอีก2 ปีในอีก3 ปีในอีก5 ปีข้างหน้าเนี่ยมันจะไม่ใช่รูปแบบเดิมๆอันนี้คือสิ่งที่เขาชอบจากนั้นมาก็เลยเริ่มมีขยับขึ้นมาเพิ่มอีกผมเรียกว่าเหมือนกับเราไปบอกเขาเราจะทำอะไรแล้วข้อสำคัญคือเราต้องทำเราต้องบอกว่าทิศทางจะเป็นยังไงเราจะขยายแบบไหนเนี่ยมีมุมอะไรที่เรามีโอกาสการทำธุรกิจนะครับนี่คือภาพรวมมันทำให้เรามีการเปลี่ยนแปลงมันทำให้เรามีโอกาสการเติบโตที่ยั่งยืนนะครับ ก็ขออนุญาตมาภาพของคณะปริญญาเข้ามาพฤศจิกาปีที่แล้วเนาะก็เริ่มบรรยากาศในตลาดหุ้นไม่ค่อยดีแต่ซอเดินหน้าแล้วเดินให้สุด เพราะว่าความอะไรนะความมีเสน่ห์ของ MI มีนิดหนึ่งก็คือว่าด้วยความที่ MI คือหุ้นขนาดเล็กไซส์มันไม่ได้เยอะการขายหุ้นไม่ได้เยอะไม่ได้ยากดังนั้นเนี่ย MI จึงเวลาถ้าคิดจะเข้าตลาดยื่นคำขออนุญาตมักจะขายหุ้นได้เลยแต่บรรยากาศเมื่อประมาณปลายปีไม่ดีให้ซอเล่าให้ฟังว่าเจออะไรเพราะว่าซอขาย IPO ที่บาท75 ตังค์เมื่อเช้าปิดอยู่ที่บาท40เนาะให้ซอเล่าให้ฟังค่ะว่าแล้วซอเจออย่างเงี้ยเจออะไรบ้างเจอใครเขารับเขาไหวไหมอะไรเงี้ย ของพี่แอลก็ต้องบอกว่า7 วันอันตรายหลัง IPO แล้วซอต้องคิดอะไร เป็นอะไรที่นี่เหรอชีวิตหลังที่เราคาดหวังก็คงเราก็อย่างที่บอกค่ะผู้เจ้าของเนี่ยก็คงคาดหวังว่าหุ้นที่ดี แต่ก็มีคนเตือนแล้วว่าหน้าที่ของซองไม่ใช่ไปทำให้หุ้นมันดีมันสูงขึ้นหรือพยุงหุ้นห้ามเด็ดขาดหน้าที่ของเราคือทำธุรกิจเราให้มีผลประกอบการที่ดีแล้วทำตามแผนที่เราบอกกับนักลงทุนเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วสัญญาณของธนาพิยะมันมาตั้งแต่โรดโชว์แล้วล่ะค่ะคำถามตั้งแต่เตรียมตัวเข้าแล้วนักข่าวถามกันเลยพี่รอดมาได้อย่างไรแล้วพี่จะรอดต่อยังไงนั่นคือด้วยความที่ข่าวโชว์หวยจะตายเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตอกย้ำอย่างเงี้ยโชว์หวยจะตายโชว์หวยจะตายแล้วเราก็บอกว่าเราจะเป็นโชว์หวยรายแรกที่จะเข้าสู่ตลาดทุนซึ่งอันเนี้ยมันเป็นอะไรที่โอ้โหแบบมีสังคมมากเลยค่ะที่แบบว่าทุกคนก็ไม่มั่นใจแล้วก็เราไปรถโชว์เนี่ยทางหาดใหญ่หรืออะไรเงี้ยก็มีคำถามเดียวกันอีกตอนนั้นก็ถามว่าอารมณ์แบบกลัวไหมก็คิดนะแล้วหุ้นมันจะขึ้นยังไงด้วยความที่ไม่ได้เล่นหุ้นค่ะก็นะแล้วหุ้นมันจะขึ้นได้ยังไงเนี่ยก็แอบเป็นห่วงเราจะให้ IPO เนี่ยก็คนที่เรารักทั้งนั้นนะเป็นที่คนที่เรารักและนับถือทั้งนั้นเลยก็แอบกังวลก่อนให้ IPO อีกนะเครียดต้องบอกยอมรับเลยค่ะว่าซีเรียสมากเลยแบบจะให้เขาก็ยังไงนะแล้วมันจะขึ้นยังไงเนี่ยแล้วเราก็ปั่นหุ้นก็ไม่เป็นเล่นหุ้นก็ไม่เป็นก็คงมันก็ไม่ใช่หน้าที่เราคำถามไปรถโชว์เขาถามว่าพี่มีใครดูแลหุ้นไหมงงคำถามเนี้ยมันต้องดูแลใครเนี่ยเราก็เริ่มงงแต่ว่าก็เริ่มใจจะเทรดดีไม่เทรดดีแอบต้องบอกพี่แอลเลยค่ะวันนี้ยอมสารภาพวันที่ไปรถโชว์นี่ก็แอบคิดนี่จะเดินหน้าต่อเทรดดีหรือว่ายังไม่เทรดนะตลาดก็เห็นแดงๆนะกระดาอะไรเงี้ยแต่ด้วยความรู้สึกว่าเฮ้ยไหนๆก็มาแล้วจะเจออะไรก็ต้องเจอหลักงานเนี้ยเป็นไงเป็นกันจะเอาถือว่าเฮ้ยสิ่งที่เราตั้งใจดีเนี่ยเราก็เลยเชื่อว่าถ้าระยะสั้นมันอาจจะไม่ดีระยะยาวมันต้องดีแน่เพราะเราตั้งใจมาทำในสิ่งที่ถูกต้องและดีเราเชื่อแบบนี้เราก็เลยยืนต่อไปตามไทมิ่งนะสุดท้ายเราก็เจอจริงๆค่ะวันแรกเราก็เห็นเกิน IPO ละแต่เราก็เห็นทำไมมันแรงเทขายมันเยอะ
แล้วก็มีโทรศัพท์มาว่าจะยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยก็มีคนกระหน่ำโทรเข้ามาจนแบบไม่อยากรับสายต้องบอกตรงว่าไม่อยากรับสายเลยค่ะว่าแล้วแถมแบบกังวลแทนคนที่เราให้ทั้งที่ก่อน IPO เนี่ยพอจะประกาศเนี่ยว่าใครได้ซึ่งจะแจกหุ้นเนี่ยทีมงานเนี่ยโดนด่ามากเลยไหนบอกว่าจะให้เท่านั้นเท่านี้ทำไมให้น้อยกว่าที่จะได้เอาละก่อนเข้าก็มีปัญหาค่ะว่าโอ้โหซีเรียสกลัวเขาขาดทุนยังไม่พอแถมพอบอกว่าขอมาล้านหุ้นได้ไป100,000 หุ้นอย่างเงี้ยทำไมได้น้อยโดนด่าเด็กโดนด่ายังไงเนี่ยเราก็เริ่มตอนนั้นก็มีใจขึ้นมานิดนึงใจชื้นมันไม่ที่ต้องการนะมันน่าจะดีเนาะแต่สุดท้ายเราก็ยังคิดไม่ออกว่าลอจิกไหนอะทำไมหุ้นถึงขึ้นเราก็เล่นหุ้นไม่เป็นมันจะขึ้นได้ยังไงแต่สุดท้ายเราก็เห็นภาพที่ต้องบอกว่า7 วันที่หลัง IPO เนี่ยความรู้สึกพูดไม่ออกบอกไม่ถูกไม่อยากเจอหน้าใครค่ะอยากอยู่เงียบๆคนเดียวแบบทบทวนว่าโอ้โหไม่อยากเชื่อว่าสิ่งที่เราตัดสินใจว่าเราใช่นะในสิ่งที่เราเข้าสู่ตลาดทุนเนี่ยมันใช่มันใช่เนี่ยมันเจอแบบนี้เหรออะไรเงี้ยนั่นคือสิ่งที่เราคิด7 วันนั้นหลังจากนั้นเนี่ยก็มีคนให้กำลังใจมากมายก็คือทั้งปรากฏว่าเพื่อนพ้องน้องพี่ที่ได้หุ้นไปเนี่ยกับโทรศัพท์มาเนี่ยไม่ได้บอกว่าเฮ้ยเราเชื่อมั่นคุณเรื่องของหุ้นเรายอมรับความเสี่ยงตั้งแต่ต้นแล้วคุณทำหน้าที่ของคุณไปคุณไม่ต้องมากังวลกับพวกเราคุณทำหน้าที่ของคุณไปสุดท้ายเนี่ยในระยะยาวเนี่ยผลประกอบการจะสะท้อนราคาหุ้นเองอันนี้คือสิ่งที่เราได้รับกำลังใจแล้วเราก็หลังจากนั้นก็ฮึดขึ้นมาค่ะแล้วก็มุ่งสู่การทำอย่างไรหาวิธีที่ทำยังไงให้เข้าเป้าเพราะว่าต่อเอิญงบไตรมาส 3ออกแล้วทุกคนก็ไม่เชื่อว่าจะปิดได้ยังไงไตรมาส 4เนี่ยเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะไตรมาส 3มาแค่กำไรแค่22 ล้านแล้วนักวิเคราะห์ให้มา40 กว่าล้านมันจะไปได้ยังไงมันจะเป็นไปได้เหรอมันอย่างมากก็30 ล้านเนี่ยก็หรูแล้วทุกคนก็มองแบบนี้ซึ่งตอนนั้นเราก็ดูงบเราก็เริ่มแอบคิดตามเขาเนาะเราจะเป็นยังไงสุดท้ายพอได้สติเนี่ยมันก็พองบออกค่ะงบไตรมาส 4เห็นตัวเลขนะรับปากเขาไว้อะต้องทำให้ได้วันนั้นเนี่ยทุกคน analyst เองก็โทรให้กำลังใจแล้วก็คือพอได้สติแล้วทุกอย่างมันเป็นไปได้ค่ะมันไม่ได้เลวร้ายอย่างที่เราคิดหรอกแล้ววันนี้ก็ยังเชื่อว่าความยังไม่เชื่อมั่นในธุรกิจที่เป็นปูทรแล้วแถมเป็นโชว์หวยเนี่ยก็พี่ๆก็บอกว่าต้องขยัน PR เยอะๆอะไรเงี้ยเราก็พยายามที่จะทำให้พิสูจน์ตัวเองก่อนค่ะว่าสิ่งที่เราบอกไปแล้วเนี่ยปี 58เนี่ยเราปิดได้จริงไหมแล้วเราสุดท้ายเราก็ได้ค่ะมันก็ต้องทำให้ได้มันไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้เราต้องพยายามทำมันให้ได้แล้วขออนุญาตสรุปตรงนี้ว่าเจ้าของผู้ประกอบการผู้บริหารระดับสูงที่นำบริษัทเข้าสู่ตลาดทุนเนี่ยต้องใช้เวลามากเลยนะต้องสร้างความ trust ให้กับนักลงทุนเรามีเยอะมากคอมเซเว่นอาจจะ reach นักลงทุนที่เป็นกองทุนต่างประเทศได้กองทุนสถาบันในประเทศได้แต่ธนบัตร reach retail นักลงทุนที่เป็นนักลงทุนรายย่อยในประเทศได้แต่สิ่งที่จะต้องใช้เวลาในการทำก็คือเรื่องของการสร้างความน่าเชื่อถือสร้าง trust อันที่2 deliver ได้ตามที่เคยพูดไว้ว่าแผนงานคืออะไรต้อง deliver ได้และตลาดทรัพย์เองก็มีเรื่องของสถานที่กิจกรรมให้บริษัทจดทะเบียนมาใช้วันนี้ธนาพิยะก็มางาน opportunity day พบผู้ลงทุนครั้งแรกนะคะหลังจากเข้าตลาดอีกเมื่อปีแล้วก็มาซึ่งก็ทั้ง2ท่านก็คือไปเจอผู้ลงทุนรายย่อยเราก็จัดที่เนี่ยค่ะชั้น6นะคะ603ช่วงนี้เป็นซีซั่นของการจัดอัปเดตมีเรียกซีซั่นอัปเดตเป็นกิจกรรมที่ให้บริษัทจดทะเบียนได้พบกับผู้ลงทุนเรื่องของการพูดเรื่องผลประกอบการและก็แผนงานในอนาคตแล้วนั้นคุณก็จะมาพูดคุยหาโอกาสพูดคุย1 วันเนี่ยช่วงนี้จะมี1 วัน7 บริษัท7 สล็อตนะคะแล้วนอกจากเราให้จัดโปรแกรมอัปเดตแล้วเราอัดเทปด้วยเทปเนี่ยเราอัดเพื่ออะไรเพื่อเราอาร์ไคฟ์ไว้บนเว็บเวลาใครไม่สามารถดูสดได้ก็ไปดูย้อนหลังซึ่งเป็นประโยชน์มากๆนะคะ
นะคะซึ่งงานแบบนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ตลาดทรัพย์จัดให้ที่เราเรียกว่าเป็นกิจกรรม IR Investor Relation ที่เขาบอกว่าต้องให้ข้อมูลคุณสุรัตน์ก็บอกต้องให้ข้อมูลต้องเจอนักลงทุนเวทีของการจะต้องเจอนักลงทุนมีเยอะมากการจัดโรดโชว์ทั้งอินบาวในประเทศต่างประเทศการจัดพบ analyst การจัดพบนักลงทุนรายย่อยการจัดพบกับสื่อนักข่าวก็ทำได้ซึ่งตลาดทรัพย์ซัพพอร์ตนะตลาดทรัพย์ก็เตรียมเรื่องธุรกรรมเรื่องกิจกรรมอย่างนี้ไว้นะคะก็ไม่ทราบว่าถึงตรงนี้มีคำถามไหมคะนี่ก็คงสุดท้ายจริงๆแล้วอีก5 นาทีดีไหมคะค่ะค่ะ ว่าก็เป็นประโยชน์นะครับที่ทางตลาดหลักทรัพย์ที่มีการสัมมนาแบบนี้โดยเฉพาะภาครัฐก็ทุกท่านมาที่ถูกเวลานะครับจะสังเกตว่าได้รับการสนับสนุนจากทางกระทรวงพาณิชย์แล้วก็ตลาดเป็น AI ที่ทำให้เรื่องยากได้เยอะมากท่านที่ไม่เคยทราบมาก่อนเนี่ยถ้าเข้ามาจะฟังดูแล้วเนี่ยนะฮะผมว่าไม่ไกลเกินเรื่องเลยผมใช้คำจำกัดความส่วนตัวของผมเนี่ยผมเรียกมันว่าขี่หลังเสือคือคนที่เข้ามาตรงนี้นะผมเชื่อว่าทุกท่านมีไฟนะครับมีไฟโดดมันเข้ามาเลยครับไม่ยากเลยโดดมาขี่หลังเสือมันมีพลังทำอะไรให้ง่ายขึ้นทีนี้ผมคงรบกวนเวลาสั้นๆนิดหนึ่งคำถามที่ข้องใจเข้ามาดูแล้วก็ง่ายนะฮะโดดเข้าไปให้เรื่องง่ายแต่เราคิดอยู่อย่างหนึ่งว่าเพราะอะไรที่จะconvince ในความเห็นส่วนตัวของผมได้ว่าทำไมเราต้องกระโดดเข้าไปเป็นบริษัทหนึ่งใน MNI ถ้าเรามีเงินส่วนหนึ่งเราไปจอยกับบริษัทที่ยังคงอยู่ใน MNI นะครับมันง่ายกว่าไหมไม่ต้องมาโดนอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับอยากถามว่ามันมีข้อดีข้อเสียของอะไรการที่กระโดดเข้าไปเป็นตัวหนึ่งในสต็อกกับการเข้าไปจอยกับบริษัทที่มีอยู่ลองช่วยบอกตรงนี้นะข้อดีนะข้อดีที่ทำไมผมต้องโดดเข้ามาถ้าผมตัดสินใจผมไปช้อยกับที่มีอยู่ดีกว่าเขาก็ชวนผมอยู่ที่นะครับเอานิดนึง จริงก่อนหน้าที่บริษัทคอมมิชชั่นจะเข้าตลาดเรามีคนเข้ามาคุยกับเราเยอะมากก็อยากจะได้ธุรกิจนี้เข้าไปต่อยอดธุรกิจของเขาเดิมไม่ว่าเขาจะอยู่ในตลาดหรือไม่อยู่ในตลาดนะครับสิ่งหนึ่งที่เราตัดสินใจเข้าคำถามคือว่าคอมมิชชั่นจะขายให้คนอื่นในราคาเท่าไหร่ใครตอบได้ถ้าผมไม่รู้ value ของตัวเองเนาะดังนั้นถ้าเรามั่นใจว่าเราเข้าได้เราเข้าไปก่อนแล้วใครอยากจะซื้อมาซื้อสิคิดเร็วๆเลยนะถ้าเราเข้าไปแล้วเรามีราคาอยู่บนกระดานทั้งหมดเลยใครอยากจะซื้อมาซื้อสิพอเข้าไปแล้วคนที่เคยจะซื้อไม่เห็นมาซื้อกำลังจะบอกว่าไม่รู้นะคือส่วนตัวผมนะก็คือถ้าเขาเห็นโอกาสว่าบริษัทเราดีเราน่าจะมีโอกาสเติบโตเขาเห็นในตัวผู้บริหารน่าจะเก่งทำบริษัทได้ดีอันนั้นก็เรียกว่าเขากำลังจะลงทุนในบริษัทเราเพื่อหวังว่าโตแล้วเขาจะได้ไปเรียกง่ายๆว่าไปเก็บกำไรวันต้องมาถามเราวันนี้ว่าถ้าเรามีความพร้อมเราไม่ต้องการเงินทุนในวันนี้เราอดทนได้อีก2 ปีอีก3 ปีถ้าเขาไม่ได้มาช่วยให้เป็น strategic partner ทำให้เราเติบโตแบบก้าวกระโดดตรงที่เราทำเองไม่ได้จะเลือกเดินเข้าไปด้วยตัวเองแต่ถ้าเกิดว่าวันนี้ผมไปต่อไม่ได้จริงๆด้วยเหตุผลอะไรก็ตามการมีพาร์ทเนอร์วันนี้ผมถือเป็นช้อยที่ดีดังนั้นเราต้องถ้าถามผมจะต้องตอบตัวเองก่อนนะครับถ้าเรามั่นใจว่าอีก2 ปี 3 ปีเราอดทนได้เรามีเงินในกระเป๋าเพียงพอเราเติบโตจะไปได้อยู่เราไม่ต้องการโน้ตฮาวจากใครเรายังทำธุรกิจเราไม่ได้เป็นแต่งงานกับใครแล้วมันทำให้เราโอ้โหบูมขึ้นมาทันทีอย่างนี้นะครับผมจะเลือกเข้าถ้าเกิดว่าเราทำไม่ได้วันนี้เราเสร็จแล้วเราตันแล้วเราไปต่อไม่ได้เรามั่นใจว่าเราจะเข้ายากการมีพาร์ทเนอร์มาช่วยผมถือว่าเป็นช้อยที่นะครับที่ ได้ค่ะแล้วเข้าใจอย่างนี้ค่ะคำถามก็อีกมุมนะคะอีกมุมคือเราเดินสายเราทำตลาดมา10 ปีแล้วก็เจอคำถามแบบนี้
ทำไมผมต้องใช้เวลา2 ปี 3 ปีเตรียมเข้าเองทำไมผมจะต้องแบบยุ่งมันไม่มีวิธีช็อตคัทตัวนั้นน่ะก็ที่เราเรียกว่า backdoor listing เพราะว่าวันนี้เรามีเชลฟ์ในตลาดหลักทรัพย์ที่เป็น non performing group ไม่ได้ซื้อขายครับเราซื้อตรงเนี้ยแล้วเข้าได้ไหม backdoor เขาเรียก backdoor หรือว่ามีบริษัทเนี้ยแล้วเราจะเข้าไปเอา asset เข้าไปรวมกับเขาแล้วเราก็ถือหุ้นข้างบนก็คือไปเป็นพาร์ทเนอร์แล้วเราก็ไปถือหุ้นบริษัทแต่เราเอาของเราเข้าไปบวกเช่นธุรกิจของสิงห์เขาก็ไปซื้อบริษัทที่เป็นอสังหาริมทรัพย์ซึ่งมีนิดเดียวแต่สิงห์เนี่ยใหญ่กว่าเขาไป100 เท่าแต่เขาก็เข้าไปกลืนเรียบร้อยแล้วหรือว่าOFM กับธุรกิจของจิราธิวัฒน์ที่เป็นออฟฟิศเมดกับอะไรเนี่ยค่ะออฟฟิศอะไรเนี่ยดิโบอะไรของเขาเนี่ยค่ะทำได้แต่อาจจะเรียนว่าวิธีคิดของ regulator เหมือนกันเขาพิจารณาแนวเดียวกันเขาจะดูเคสของพี่ว่ามีคุณสมบัติครบเหมือนเข้าเองได้ไหมนั่นคำตอบคือไม่ต่างกันใช้เวลาเหมือนกันพี่ต้องทำตัวให้ complete เหมือนเข้าเองได้แล้วพี่ถึงจะมา acquire นั่นแหละคำตอบคือตรงนั้น นี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมอยากเป็นกระบอกเสียงเพื่อกระตุ้นให้มีแง่คิดและเพื่อให้ทาง MAI เดินต่อจริงๆโดยหลักการแล้วผมสนับสนุนมากในการที่กระโดดผมตั้งคำถามผมไม่คิดจะช้อยนะผมคิดว่าในส่วนหนึ่งคนที่มาตรงนี้มีความเป็นสิ่งหนึ่งสมมติธุรกิจครอบครัวสร้างขึ้นมาหรือแบรนด์ของตัวเองสิ่งที่สำคัญที่คุณได้ความภูมิใจนะครับแล้วคุณได้แบรนด์ของตัวคุณเองนะครับที่จะสืบทอดอย่างที่ซอว่านะฮะว่าสืบทอดไปยังครอบครัวต่อไปก็คงเป็นกระบอกเสียงให้ทางภาครัฐแล้วก็นะฮะทาง MAI ร่วมกันสนับสนุนและทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายแล้วค่าธรรมเนียมต่างๆที่หลายๆท่านท้วงอะไรก็ลดให้เขาทำอะไรให้มันง่ายๆขึ้นไปนะครับแล้วก็ท่านอย่างหนึ่งนะฮะผมก็มองดูแล้วก็หวังว่าวันหนึ่งแล้วก็จะได้ไปนั่งตรงอย่างนี้บ้างนะขอสนับสนุนนะครับขอบคุณครับ ไม่ทราบมีคำถามจากท่านอื่นค่ะถามว่าธุรกิจบอกจะเข้าตลาดหรือว่ามีแบบแค่บางประเภทของธุรกิจอะค่ะเพราะว่าอย่างบางประเภทธุรกิจเวลาเข้าไปแล้วเนี่ยตัวหุ้นหรือว่าตัวแอคทีฟมันไม่ค่อยแอคทีฟมากแสดงว่าความสนใจต่อหุ้นเหล่านั้นหรือว่าบริษัทเหล่านั้นเนี่ยก็มีไม่มากฉะนั้นอยากถามว่าทุกธุรกิจไหมคะที่เหมาะที่จะเข้าหรือว่าแค่บางประเภทธุรกิจเท่านั้นนะคะเอาว่าวันนี้เราฟังคุณสุราว่าถ้าไม่ผิดกฎหมายเข้าได้หมดมันอยู่ที่ตัวเราคุณสุราก็บอกว่าเรามี case study ในตลาดที่ทำความเสียหายให้กับธุรกิจแบบนี้แล้วแต่ต้องไปสร้างความเข้าใจใหม่มันอยู่ที่ฝีมือของ management แล้วไม่มีข้อจำกัดอยู่ที่ฝีมือ management วิสัยทัศน์เพราะว่าเงินทุนมันไม่ได้หายากเวลาเข้าตลาดแล้วพาร์ทเนอร์ก็ไม่ได้หายากถ้าเราเป็นคนใช่สำหรับเขาแบงก์ก็วิ่งมาหาเราทั้งสองท่านก็บอกนั้นไม่มีข้อจำกัดและธุรกิจนะไม่แน่ใจเพราะว่าเมื่อกี้คุณชาพูดแล้วตรงเลยอ่ะเห็นตรงเลยว่าเคยมีความเสียหายอยู่แล้วธุรกิจอย่างเงี้ยเขาเข็ดนะเขาก็คิดว่าคอมซูเมอร์จะเป็นแบบนั้นนะแต่คุณสุระไม่ใช่แต่ใช้เวลานะในการต้องสื่อสารว่าทุกธุรกิจครับตอบไปเลยครับ1ถ้าไม่ผิดกฎหมายถูกต้อง ยิ่งธุรกิจแปลกหายากคนยิ่งชอบเพราะมันคือคู่แข่งน้อยอย่างเงี้ยผมว่าคนจะชอบถ้าเกิดเหมือนเขานะคุณต้องไปดูคนอื่นก่อนเลยเอาที่เหมือนเราอ่ะมาดูว่าเขาเข้าไปแล้วเป็นยังไงแล้วเราก็สะท้อนตัวเหมือนที่ผมบอกว่าถ้าเราจะเข้าไปเราจะเหมือนเขาดังนั้นถ้าเรามั่นใจว่าเราเข้าไปแล้วแตกต่างเราต้องหาเรื่องที่มันแตกต่างนะครับดังนั้นก็ต้องเรื่องภาพรวมถ้าเราธุรกิจเรามั่นใจว่าดีมีโกรธมีอนาคตเข้าเลยครับ ของคณะวิทยาเนี่ยเป็นธุรกิจที่แข่งขันรุนแรงมากเนาะอาจจะมองว่าแล้วมันจะยังไงเนี่ยอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ตัวเราค่ะว่าเราจะไปต่อไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่รอดได้ก็คือคนที่มุ่งมั่นเท่านั้นค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเรามุ่งมั่นเนี่ยใครจะว่ายังไงแต่อย่างที่คุณสุราบอกเราต้องเป็นม้าแข่งที่ปิดตาเราจะมุ่งไปข้างหน้าค่ะเราจะวิ่งไว้ไปข้างหน้าอย่างเดียวมองเป้าหมายสุดท้ายเนี่ยไม่ว่ามันจะยังไงก็ตามเราจะรอดค่ะ
แล้วหุ้นเราก็จะมีเสน่ห์ไม่ระยะสั้นก็ต้องเป็น long term ค่ะยืนยันทุกธุรกิจให้กำลังใจเชิญเข้าได้ค่ะ ถ้าตั้งใจค่ะ ก็อันนี้จริงๆนะไม่คิดว่าไม่น่าจะมีคำถามแล้วขออนุญาตนะคะ questionnaire สำคัญมากสำหรับท่านเองแล้วก็เรานะคะแล้วก็ทางผู้สนับสนุนอย่างกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะคะแล้วก็สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณสมนะคะและคุณสุรัตน์ที่ให้เวลากับพวกเราทั้งกรมพัฒนาธุรกิจการค้าและก็ยังไงแล้วก็กับผู้ประกอบการในที่นี้ทุกท่านนะคะแล้วก็ถ้าหลังจากนี้อยากติดต่อน้องซ้อน้องคุณสุรัตน์โทรไปที่ไหนครับหรือว่าจะแชร์ประสบการณ์โทรเข้าไปที่คอมสเตอร์หรือว่านาพิยะได้เลยนะคะแล้วก็ท้ายสุดจริงๆก็เดี๋ยวเราจะมีชมมิวเซียมนะคะInventoryมิวเซียมของตลาดทรัพย์ชั้นล่างแบบนี้นะคะชั้นดีชั้นล่างนะคะซึ่งเราจะขออนุญาตแบ่งเป็น2 กลุ่มใช่ไหมคะ2 กลุ่ม ใช่ค่ะ ซึ่ง ก็เดี๋ยวจะแบ่งเป็นด้านนี้จะเป็นกลุ่มที่1นะคะตามป้ายเบอร์ 1นะคะแล้วด้านนี้ด้านทางนี้ค่ะด้านขวาเป็นตามป้ายเบอร์ 2ค่ะเดี๋ยวเชิญกลุ่มที่1 เดี๋ยวขออนุญาตขอเสียงปรบมือให้กับขอบคุณค่ะเข้าห้องน้ำก่อนได้นะคะ